วัสดีค่ะช่วงนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่รู้ว่าหน้าร้อนนี้นะคะจะทำเมนูขนมหวานอะไรดีนะคะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะยิ่งมีเมนูลอดช่องสิงคโปร์มาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับวิธีการทำอย่างง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะว่าต้องใช้อะไรบ้างส่วนผสมเมนูลอดช่องสิงคโปร์ส่วนที่1นะคะจะเป็นตัวแป้งลอดช่องสิงคโปร์ค่ะก็มีแป้งมันแป้งข้าวเจ้าน้ำใบเตยส่วนที่2นะคะเป็นส่วนของตัวน้ำเชื่อมค่ะก็จะมีน้ำลอยดอกมะลิน้ำตาลทรายขนุนสุกหั่นเส้นค่ะส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นในส่วนของน้ำกะทิค่ะก็จะมีกะทิแล้วก็น้ำแข็งป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกของเมนูลอดช่องสิงคโปร์กันนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวจะทำน้ำเชื่อมเตรียมเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็นำหม้อค่ะขึ้นตั้งไฟเลยแล้วก็ใส่น้ำลอยดอกมะลิลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายเดี๋ยวเราก็จะรอนะคะให้ตัวน้ำตาลทรายเนี่ยละลายหมดเลยตอนนี้นะคะน้ำตาลของเราก็ละลายเรียบร้อยเราก็จะนำขนุนนะคะที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปโอเคเรียบร้อยค่ะก็ปิดไฟเตรียมตัวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะหลังจากที่เราทำน้ำเชื่อมเตรียมเอาไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวลอดช่องกันเลยค่ะและนี่นะคะก็คือน้ำใบเตยทิ้งนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะให้เดือดจัดค่ะเพื่อที่จะนำมานวดกับแป้งนะคะเราก็ผสมแป้งกันเลยค่ะนี่เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็แป้งมันเดี๋ยวเราก็จะคนนะคะให้แป้งมันเข้ากันก่อนทั้ง2ตัวเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำใบเตยนะคะที่เราเข้าเวฟไว้นะคะมาเทใส่ยังไม่ต้องเทหมดก็ได้นะคะค่อยๆเทก็ได้แล้วก็คลุกนะคะให้ตัวแป้งมันเข้ากันเดี๋ยวเราก็จะคนแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าตัวน้ำที่เราเอาเข้าไมโครเวฟมันอุ่นๆพอที่จะปั้นได้แล้วนะคะแล้วก็ใช้มือปั้นได้เลยนะคะหรือว่าใครเจอปัญหาที่แบบว่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะแล้วแป้งเหลวเกินไปก็อาจจะเติมแป้งเพิ่มได้นะคะนี่พอจะนวดได้แล้วเดี๋ยวก็จะใช้มือนวดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะนวดนะคะให้พอที่แป้งเนี่ยปั้นกันเป็นก้อนได้ค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันเราจะนวดนะคะจนกว่าตัวแป้งนะคะจะไม่ติดมือแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนที่นวดเนี่ยระวังด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้น้ำร้อนเนี่ยมันอาจจะแบบถ้าสมมติว่าเราใช้แบบเทน้ำร้อนลงไปแล้วเอามือนวดเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้มือเราพองได้นะคะก็ใช้ช้อนค่อยๆเกลี่ยก่อนนะพอน้ำแป้งเริ่มอุ่นๆแล้วก็ค่อยใช้มือนวดนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวอิงจะทำการคลึงแป้งนะคะแล้วก็ตัดแป้งเลยอันนี้เอาแป้งทาที่มือนิดนึงนะคะกันแบบไม่ให้แป้งมันติดเนาะเดี๋ยวจะแบ่งแป้งออกไป2ส่วนก่อนนะเดี๋ยวเราจะทำการนวดแล้วก็คลึงนะคะบนเขียงเลยนะคะก็เอาแป้งนวลโรยนิดนึงเพื่อไม่ให้มันติดรีดให้เป็นแผ่นบางๆนะคะโอเคค่ะก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตัดแป้งกันนะคะก็ใช้มีดนะคะธรรมดานะคะตัดเลยดิงก็จะตัดแบบนี้นะคะไปให้หมดเลยนะคะระหว่างนี้เพื่อนๆก็เอาแป้งนวลนะคะคอยมาโรยตรงตัวแป้งของเราด้วยนะคะเพื่อไม่ให้มันติดกันค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรารีดแป้งแล้วก็ตัดแป้งเรียบร้อยนะคะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะโรยแป้งนะคะไว้เยอะๆเลยนะเพื่อที่จะกันให้เส้นติดกันนะคะโอเคหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันค่ะค่ะก็มาถึงขั้นตอนของการลวกลอดช่องสิงคโปร์กันแล้วนะคะอันนี้ก็ตั้งน้ำจนเดือดได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำตัวลอดช่องใส่ลงไปลวกทีเดียวหมดเลยก็ได้และนี่นะคะก็เป็นน้ำนะคะน้ำเย็นที่อิงเตรียมมาไว้เพื่อที่จะนำมาช็อกนะคะตัวลอดช่องของเราจะลวกแบบนี้นะคะจนกว่าตัวลอดช่องจะสุกค่ะวิธีการสังเกตว่ามันสุกนะคะก็คือมันจะต้องลอยขึ้นมาเหนือน้ำคล้ายๆกับบัวลอยเลยนะคะค่ะนะคะก็เนี่ยเวลามันสุกมันก็จะลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแบบนี้นะคะดิงก็จะตักขึ้นช็อกน้ำเย็นเลยนะคะโอเคค่ะตักลอดช่องขึ้นมาแช่ในน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องแช่จนถึงเวลาเราจะกินหรืออะไรนะคะพอแช่ไปสักพักหนึ่งก็ตักขึ้นใส่จานพักไว้ได้เลยนะคะหลังจากนี้เราจะไปจัดเสิร์ฟกันค่ะและนี่นะคะก็คือหน้าตาของเมนูลอดช่องสิงคโปร์ค่ะเห็นไหมล่ะคะว่าวิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าขั้นตอนอาจจะดูยุ่งยากไปนิดนึงค่ะถ้าเพื่อนๆนะคะอยากที่จะทำเมนูนี้สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ